สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำแยมโรผลไม้รวมค่ะสูตรแยมโรเนื้อสปันสูตรแยมโรเนื้อนุ่มทำง่ายทำกินทำขายเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มแรกเราก็มาเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะแจ็คจะอบที่อุณหภูมิ160องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่170องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปมาเริ่มลงมือทำเลยค่ะใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในโถจากนั้นตอกไข่ใส่ลงไปจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน5ฟองแนะนำให้ตอกใส่ทีละ1ฟองหากว่ามีไข่เสียจะได้ไม่เสียไปทั้งหมดค่ะจากนั้นเราก็ใส่แป้งและผงฟูค่ะร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในโถส่วนผสมจะใช้เป็นแป้งเค้กพัดโบกเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะจากนั้นป้าย SB ไปที่หัวตะกร้อถ้าไม่มีสามารถใช้โอเวอร์เรตได้ค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายเมื่อคนจนเข้ากันดีก็ให้เราปาดโถเนื่องจากจะยังมีเศษที่ติดอยู่ข้างๆโถจากนั้นนำไปเข้าเครื่องตีเปิดสปีดความเร็วสูงตีประมาณ1นาทีจากนั้นหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถเนื่องจากอาจจะยังมีเศษที่ติดอยู่ข้างๆโถค่ะเมื่อปาดเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะตีกันยาวๆเลยค่ะเปิดสปีดไล่จากระดับความเร็วต่ำไปจนถึงความเร็วสูงตีจนกระทั่งส่วนผสมข้นและมีสีอ่อนลงมีลักษณะเป็นสีขาวหรือสีครีมอ่อนใช้เวลาตีอยู่ที่ประมาณ 4-5 นาทีเมื่อได้ส่วนผสมประมาณนี้ก็หยุดเครื่องค่ะจากนั้นปาดส่วนผสมค่ะต่อไปเราจะใส่นมและน้ำมันค่ะเปิดสปีดความเร็วกลางใส่นมลงไปโดยเทใส่ลงไปเป็นสายจนกระทั่งนมหมดค่ะเมื่อใส่นมจนหมดแล้วเราก็จะใส่กลิ่นค่ะจะใส่เป็นกลิ่นส้มเพื่อนๆอาจจะเลือกใส่เป็นกลิ่นวานิลลาก็ได้ค่ะใส่กลิ่นส้มแล้วก็ตีต่อประมาณ1นาทีจากนั้นใส่น้ำมันลงไปใช้เป็นน้ำมันพืชน้ำมันมะพร้าวน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันคาโนล่าก็ได้ค่ะจากนั้นตีส่วนผสมต่อจนกระทั่งส่วนผสมเนียนใช้เวลาประมาณ1นาทีค่ะเมื่อครบ1นาทีหรือส่วนผสมเข้ากันดีหรือเนียนแล้วก็หยุดเครื่องได้เลยค่ะส่วนผสมที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะจากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมไปเทใส่ถาดกันเลยค่ะใช้เป็นถาดขนาด9x13 นิ้วปูด้วยกระดาษไขและโรยด้วยผลไม้แห้งจะใช้เป็นมะละกอ3สีและลูกเกดค่ะใส่ส่วนผสมลงไปได้ทั้งหมดเลยนะคะลูกเกดจะนำไปแช่น้ำร้อนแล้วก็พักไว้ให้เสด็จน้ำแล้วนะคะจากนั้นเกลี่ยส่วนผสมให้เรียบเสมอกันให้ทั่วถาดก่อนจะนำไปอบก็ให้เราเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศค่ะเสร็จแล้วก็นำไปอบได้เลยค่ะอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ18นาทีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านด้วยนะคะเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตาเคาะเบาๆแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะเมื่อเค้กเย็นแล้วเราก็นำเค้กออกจากถาดโดยกรีดออกทั้ง4ด้านจากนั้นก็คว่ำลงค่ะโดยวางตะแกรงไว้ด้านบนแล้วก็คว่ำลงได้เลยค่ะนำถาดออกแล้วก็ดึงกระดาษรองอบออกเค้กที่ได้ก็จะมีความเนียนสวยค่ะเสร็จแล้วเราจะกลับด้านอีกด้านหนึ่งค่ะนำกระดาษมาวางด้านบนแล้วก็นำถาดมาวางด้านบนอีกชั้นหนึ่งแล้วก็กลับด้านค่ะเราจะม้วนด้านนี้เข้านะคะตัดปลายให้เฉียง45องศาค่ะเราจะม้วนอีกด้านหนึ่งเข้าหาด้านที่เราตัดปลายเฉียงนะคะจากนั้นก็ปาดวิปปิ้งครีมค่ะหรือเพื่อนๆจะใช้เป็นแยมหรือบัตเตอร์ครีมก็ได้ค่ะตามที่ชอบเลยค่ะปาดให้ทั่วๆโดยเน้นส่วนปลายไว้เล็กน้อยนะคะแล้วก็ม้วนได้เลยค่ะจะใช้ไม้ม้วนแยมโรช่วยนะคะในการดันหรือเพื่อนๆจะไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่ตามความถนัดเลยค่ะเมื่อม้วนเสร็จแล้วก็ดึงให้ตึงนะคะขมวดปลายทั้ง2ด้านแล้วก็นำไปพักไว้ในตู้เย็นให้เซ็ตตัวประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
แยมโรผลไม้รวมสูตรนี้เนื้อนุ่มหอมอร่อยทำง่ายค่ะสามารถทำกินทำขายได้เลยจะทดลองใส่กล่องขนาด8เซนก็ใส่ได้พอดีค่ะแยมโรเนื้อสปันสูตรนี้รสชาติหวานกำลังดีเนื้อนุ่มมากๆถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำกันดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ